ทย์ในระหว่างสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ยากขนาดหรอกพอยากมากเราก็จะไม่ได้คุยอย่างอื่นใช่ไหมอันนี้ก็เป็นการแบ่งน้ำหนักกันว่าผมก็อยากคุยอย่างอื่นด้วยว่าอยากเป็นโปรแกรมเมอร์เต็มเวลาไหมหรืออยากฝึกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับในแง่หนึ่งเราก็อยากสอบด้วยพอโจทย์ยากเกินไปมันก็เสียเวลามากแต่ว่าก็อยากเห็นสกิลในการแก้ปัญหาของคุณอะไรเงี้ยMaster Dev สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ Master Dev นะครับคุยกันทุกเรื่องเกี่ยวกับปัญหาการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันในประเด็นหนึ่งนะครับที่พอเราเรียนใกล้จบปุ๊บหลายคนนะครับเกือบทุกคนต้องทำนะครับก็คือการผ่านการฝึกงานนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางหนึ่งนะครับที่เราจะผันตัวจากการเรียนนะครับก้าวสู่การทำงานในอุตสาหกรรมนะครับผมว่าหลายคนที่ดูรายการอาจจะเป็นคนที่ยังเรียนอยู่นะครับอยากจะก้าวเข้ามานะครับในอาชีพโปรแกรมเมอร์ครับเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับวันนี้ผมก็เลยชวนน้องก๊อฟนะครับน้องฝึกงานของผมนะครับสวัสดีครับผมก๊อฟศิริวัฒน์ตั้งรองครับตอนนี้อยู่ตำแหน่ง Software Developer นะครับตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับเว็บ3อยู่ครับน้องก๊อฟเนี่ยฝึกงานกับผมมาประมาณ1 ปีนะครับอยากจะถามว่าตอนที่มาฝึกงานเอฟเฟกต์เลยครับตอนนั้นเนี่ยเป็นการฝึกแบบไหนครับงานฝึกตามหลักสูตรหรือว่าเป็นสมัครใจฝึกตามหลักสูตรครับเพราะว่าที่มหาลัยเขามีให้ทำโปรเจกต์พอทำโปรเจกต์เสร็จแล้วก็ต้องออกฝึกงาน4 เดือนครับสมัยผมเนี่ยฝึกงานเนี่ยจะไม่เกิน2 เดือนกว่าแต่ผมพบว่า 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมหาวิทยาลัยส่วนมากเนี่ยจะเริ่มให้ฝึกยาวขึ้นเรื่อยๆอย่างอันนี้ก็คือไม่มีการฝึกแบบสั้นๆแบบปิดเทอมแล้วใช่ไหมแต่ก่อนมีครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เหมือนอาจารย์ให้เป็นฝึกแบบภาษาอังกฤษนะครับเป็น4 เดือนเลยก็เป็นทุกคนเลยในใช่ครับอย่างตัวผมเองในฐานะคนดูน้องฝึกงานเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจนักว่าเราควรเขาฝึกงานไหมแต่ว่าถ้าจะฝึกเนี่ย4 เดือนเนี่ยผมว่าเป็นขั้นต่ำแหละไม่อย่างนั้นเนี่ยกว่าเราจะทำงานได้เนี่ยมันจะเรียนรู้ได้น้อยตอนที่ฝึกงานเนี่ยครับหามายังไงถึงเจอเฟกก็ลองถามพี่ที่รู้จักฝึกงานที่ไหนดีครับเขาบอกลองเอฟเฟกต์ก็ได้เพราะว่าแกบอกเหมือนมีเพื่อนทำงานอยู่แกเลยลองแนะนำมาครับตอนแรกก็หาตำแหน่งฝึกงานที่เป็นแบบพวก Full Stack หรือว่าเป็นพวก React พวก Express ครับเพราะช่วงเรียนก็ได้ทำโปรเจกต์ช่วยกับรุ่นพี่ครับก็เลยสนใจแล้วพอไปหาที่ไหนมันก็ไม่ค่อยมีครับใช่ครับตอนนั้นเหมือนหาแค่ตรงนี้ก่อนมันก็เลยไม่ค่อยเจอครับแต่พอมาที่เอฟเฟกต์ผมไปเจอในโพสต์เก่าๆประมาณปี2 ปีที่แล้วก็ลองติดต่อเข้ามาดูว่าตอนนี้ยังเปิดหรือเปล่ามีพี่ที่ติดต่อกลับไปก็บอกว่าไอ้ Full Stack นี่มันยังไม่เปิดนะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองไปคุยกับพี่ริวให้ก่อนเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเวลาสมัครงานกับสมัครฝึกงานเนี่ยคล้ายๆกันก็เป็นบทเรียนว่าเวลาไอเทมไม่ตรงเราส่งไปสมัครเข้าไปก่อนได้หลายครั้งเนี่ยเขาก็จะพบว่าบางทีเนี่ยตำแหน่งงานที่ตรงกับเรามากกว่านั้นเนี่ยยังอยู่ระหว่างโปรเซสอยู่พอสมัครมาแล้วเนี่ยครับตอนนั้นต้องเตรียมการสัมภาษณ์ป่ะต้องเตรียมตัวอะไรป่ะก็มีนิดหน่อยครับก็มีแบบเตรียมพูดก็พูดไม่ค่อยเก่งเหมือนกันครับก็คิดว่าเขาน่าจะถามประมาณนี้ก็เตรียมซ้อมดูครับแล้วก็โค้ดก็มีซ้อมดูนิดหน่อยครับจริงๆก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำนี้ดีไหมเพราะว่าพอสอบโคดดิ้งแบบสดแต่คนตื่นเต้นผมว่าก็เป็นวิธีหนึ่งที่คัดกรองคนได้ในการบอกได้ว่าเฮ้ยผมต้องการประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคืออย่างโบผมเนี่ยผมจะบอกว่าหลักๆคือให้ดูด็อกิเมนต์ของภาษานั้นได้แต่ว่าอย่าพยายามก๊อปปี้โจทย์แล้วไปเสิร์ฟเป็นก้อนเคยเจอด้วยนะคือแบบว่าโจทย์ในระหว่างสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ยากขนาดหรอกพอยากมากเราก็จะไม่ได้คุยอย่างอื่นใช่ป่ะอันนี้ก็เป็นการแบ่งน้ำหนักกันว่าผมก็อยากคุยอย่างอื่นด้วยว่าอยากเป็นโปรแกรมเมอร์เต็มเวลาไหมหรืออยากฝึกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับในแง่หนึ่งเราก็อยากสอบด้วยพอโจทย์ยากเกินไปมันก็เสียเวลามากแต่ว่าก็อยากเห็นสกิลในการแก้ปัญหาของคุณอะไรเงี้ยก็เป็นเมสเสจบอกน้องๆนะครับที่มาฝึกว่าอย่าเอาโจทย์ไปเสิร์ฟคุณถามด้วยว่าเสิร์ฟได้ไหมแต่ว่าเสิร์ฟได้ประมาณไหนอย่างเงี้ยครับก็คุยกันให้เรียบร้อยอย่างถ้าคุณเขียนภาษาอะไรล่ะ Python JavaScript เนี่ยคุณก็เสิร์ฟเลยแต่ไม่ใช่เอาโจทย์ไปเสิร์ฟเป็นการสัมภาษณ์งานรอบแรกเลยป่ะใช่ครับเป็นสัมภาษณ์ครั้งแรกเลยพอเข้าฝึกงานแล้วเนี่ยได้ทำอะไรบ้างตอนแรกก็พี่ริวก็ให้มีโปรเจกต์ของเว็บไซต์ครับมีมาให้ช่วงแรกๆก็ให้ดูโค้ดก่อนว่ามันอะไรยังไงครับแล้วพอผ่านไป 2-3 วิก็ลองเพิ่มตรงนี้ดูซิหรือว่าแก้ตรงนี้เป็นปกตินะครับคือฝึกงานเนี่ยด้วยความมันสั้นเนี่ยครับผมว่าแทบทุกคนจะเจอว่าไปแก้บางส่วนของโปรเจกต์หรือบางโมดูลหรือว่าบางฟีเจอร์เป็นสโคปเล็กๆของโปรเจกต์นั้นก่อนอันนี้เนี่ยในมุมของโมดูลเนี่ยก็คือจะดูด้วยว่าคุณปรับตัวได้ดีแค่ไหนเรียนเฟรมเวิร์กแล้วยังรู้สึกว่าไม่เข้ามือเลยยังลำบากหรือเปล่าก็นั่งดูอยู่ได้ว่าเฮ้ยมันยากไปไหมจะได้ปรับกันได้เรียนเฟรมเวิร์กใหม่ที่ไม่ค่อยตรงกับตัวเอง Next.js เคยจับมาแล้วครับก็มาฝึกงานช่วงที่ช่วยรุ่นพี่ที่รู้จักทำงานครับก็พอมีพื้นมาหน่อยพอมาเจอมันก็เข้าใจง่ายขึ้นครับเพราะถ้าไม่มีมาเลยก็คิดว่าอาจจะแบบศึกษานานดีไม่ดีก็อาจจะเดือนครับก็ไม่แปลกนะครับผมคาดหวังว่าอย่างน้อย4 เดือนเป็นขั้นต่ำเนี่ยเพราะว่าแฟร์เลยนะก็คือมีเรียนสแต็กใหม่เนี่ยมีเป็นเดือนอยู่เหมือนกันอันนี้ก็คือมันเป็นไปได้เพราะว่าตอนผมเข้ามาเอฟเฟกต์เนี่ยแล้วผมไม่ได้ฝึกงานเอฟเฟกต์ต่อให้ฝึกงานบริษัทเดียวกันเนี่ยบางทีพอเราไปทำงานจริงเนี่ยมันทำโปรเจกต์อื่นมันก็จะไม่ตรงใช่ไหมมันก็จะมีช่วงนึงอาจจะเป็นเดือนเหมือนกันที่เราต้องฝึกสแต็กใหม่ก่อนนะครับ
อาจจะเริ่มคอนทริบิวให้กับโครงการได้น้อยอยู่ตอนถึงตอนนั้นต้องมานั่งปรับว่าสตรัคเจอร์โครงการเป็นอย่างนี้รู้สึกเป็นไงบ้างมันลำบากไหมหรือว่ามันเป็นยุ่งยากจังก็รู้สึกทำไมแบบไฟล์มันเยอะจังอะไรแบบนี้ แต่ก็พอไล่ๆดูแต่ละคอมโพเนนต์ครับว่าส่วนนี้มันทำอะไรบ้างแล้วก็ค่อยแบบขยับไปเรื่อยๆแล้วพอพี่ดิวบอกลองแก้ตรงนี้ดูซิเพิ่มตรงนี้ก็เพิ่มได้ครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องนึงที่ผมว่าอาจจะควรถามกันฝึกงานหลายที่เนี่ยครับก็อาจจะอยากทำโปรเจกต์ที่เป็นของตัวเองเลยซึ่งการฝึกงานเนี่ยมันก็มีได้ทั้ง2แบบหลายที่ก็จะกลัวไม่ให้จับโปรดักชันใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าโอเคงั้นน้องฝึกงานไปนั่งคิดทูใหม่ใช้งานจริงแหละแต่ว่าคิดทูใหม่ในโปรเซสบางอย่างของบริษัทแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นไม่เอาคุณไปแก้พาร์ทเล็กๆก่อนก็เป็นได้ทั้ง2แบบถ้าคาดหวังแบบไหนก็เป็นข้อหนึ่งที่ควรจะคุยตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์ทั้งการสัมภาษณ์ฝึกงานและการสัมภาษณ์งานจริงๆเนี่ยเราเลือกเขาเลือกเราคืออันนี้ยากเหมือนกันหลายคนตื่นเต้นกลัวเขาไม่เลือกเราอะไรเงี้ยครับไม่กล้าถามเอาจริงๆคนสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ต่างกันหรอกยกเว้นว่าคุณทำเคสได้แย่มากตอบไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยอันนี้อีกแบบนึงแต่ว่าพอคุริฟายคุณได้เนี่ยก็ถามได้คือไม่ได้ถามแบบคาดคั้นแต่ว่าในแง่นึงก็คือวิธีการทำส่วนไหนบ้างเทคโนโลยีไม่ค่อยตรงเนี้ยเลือกได้ไหมอะไรเงี้ยครับผมว่าคุยกันได้แล้วทำงานแล้วเป็นไงบ้างครับปีนึงพอเข้ามาจริงๆก็ฟีลเหมือนฝึกงานเลยครับก็ได้ทำแบบจากเน็กเปลี่ยนเป็นแอกก็เปลี่ยนไม่ค่อยมากครับแต่ว่าอาจจะมีแบบความเครียดเพิ่มขึ้นนิดนึงพอเราเข้ามาเป็นพนักงานจริงๆมันก็ต้องมีการประเมินรายปีอะไรแบบนี้ครับต่อให้ไม่ทำงานที่เดิมเนี่ยครับที่ทำงานหลายที่เนี่ยเขาขอจดหมายแนะนำตัวครับจดหมายอ้างอิงว่าเราเคยฝึกงานที่นี่นะแล้วเขาโอเคไหมอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องนึงที่บอกว่าเฮ้ยเราควรต้องเต็มที่กับการฝึกงานตรงนั้นแต่ว่าทำงานแล้วก็พบว่ามันไม่ต่างกันมากใช่ครับไม่ค่อยต่างกันมากถ้าน้องๆที่จะเริ่มทำงานจริงเนี่ยการฝึกงานก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ดีใช่ครับเพราะว่าบางมหาลัยก็จะมีให้เรียกว่าระหว่างฝึกงานกับทำโปรเจกต์พอจะหาที่ฝึกงานแล้วแบบโปรเจกต์ที่เราทำแบบมันเอามาอาจจะไปทำงานเนี่ยบางทีมันยากครับการทำโปรเจกต์ในมหาวิทยาลัยมันก็จะมีอิสระค่อนข้างเยอะแต่ว่าในระดับบริษัทเนี่ยเขาอาจจะต้องมีเช็คไมล์สโตนมีลงไทม์ชีตโปรเซสพวกนี้เราก็จะไม่เจอในโลกการศึกษาใช่ไหมใช่ครับต้องนั่งรีพอร์ตโปรเกรสว่าตรงนี้เสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วด้วยความที่เป็นการทำงานกับบริษัทเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์หนึ่งตัวการทำงานมันก็จะอีกแบบหนึ่งใช่ซึ่งการทำโปรเจกต์มันก็จะไม่ได้พวกนั้นไปใช่ครับคิดว่าตอนที่ผมแอสไซน์ไปเนี่ยอะไรยากสุดที่ยากก็คิดว่าเป็นพวกที่แบบเราต้องไปเรียนรู้ใหม่เช่นแบบ Docker ที่มันอยู่ในโปรเจกต์อยู่แล้วผมก็ไม่เคยใช้เลยก็ต้องไปเรียนรู้ว่ามันคืออะไรเพราะว่าไม่เคยรู้จักเลยก็มีความกลัวนิดนึงว่ามันจะยากหรือเปล่าค่อนข้างแปลกใจก็คือตอนที่ React อย่างเงี้ยเว็บอะไรเงี้ยครับเวลาน้องสมัครฝึกงานมันเนี้ยก็จะเป็นกันได้ทั้งทุกคนแล้วเขาบอกว่าเวลาส่งงานผมให้แพ็คเป็น Docker เนี่ยผมนึกว่ามันค่อนข้างจะทั่วไปแล้วแต่ผมไม่จริงเท่าไหร่ฮะไม่จริงครับสำหรับมหาลัยบางที่นะครับอาจจะสอนแค่เว็บแต่ว่าไม่ได้สอนพวกGitพวก Docker เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ได้สอนเลยครับที่ผมเจอก็ไม่ได้สอนGitไม่ได้สอน Docker ไม่ได้สอนอันก็เป็นอันนึงที่เป็นประโยชน์การฝึกงานก็คือพอโปรเจกต์มันใหญ่ขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถไปทำในแบบที่แก้โฟลเดอร์เดียวเป็นแบบกระบี่ไม้ไผ่เยอะยุทธจักรอะไรอย่างเงี้ยว่าแก้โฟลเดอร์เดียวแล้วทำจนเสร็จเลยไปเรื่อยๆได้ใช่ป่ะผมว่าก็เป็นปกติอย่างผมเนี้ยก็คือโปรเจกต์นึงอาจจะมีคนช่วยทำสัก 4-5 คนเราก็ต้องแท็กว่าใครทำอะไรตรงไหนคนไหนทำพังหรือเปล่ามันก็เป็นความยากเหมือนกันว่าถ้าเป็นยุคเมื่อก่อนเนี่ยเวลาพูดถึง full stack เนี่ยเราจะ full stack ไปแค่ไหนใช่ป่ะทุกวันนี้เราก็โอเค front end back end คุณต้องทำได้แล้วdatabase คุณต้องทำได้เองอันนี้อาจจะเป็นนิยามหนึ่งแต่อย่างถ้า full stack ถ้าผมเรียกเลยเนี่ยก็คือคุณจะไปแตะอินฟานิดนึงเลยอะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย System Infra เนี่ยเขาแทบจะเอาโค้ดไปนั่งช่วยกันเซตอัพให้เลยว่าเป็นยังไงแต่ว่าในระบบทุกวันนี้เนี่ยมันเหนื่อยกว่านั้นแล้วเราก็ไม่ควรให้มันแบบเวลา deploy ทีนึงมันต้องยิ่งใหญ่อลังการเซตอัพโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับปกติเราก็จะแพ็คเป็นก้อนเบื้องต้นผมก็บอกโอเคมันต้องเป็น Docker แหละแล้วก็จะมี setting อะไรก็ว่าไปหรือว่าเดฟทุกวันนี้เนี่ยพวกแพลตฟอร์ม cloud พวก Kubernetes เนี่ยเดฟจะบอกว่าไม่รู้เลยเอามาติดตั้งให้ชั้นทีเนี่ยมันก็อาจจะพูดอย่างนั้นไม่ได้แล้วเป็นเทคโนโลยีที่เดฟเนี่ยอาจจะต้องควรรู้มากขึ้นไปไกลขึ้นเรื่อยๆครับคุณจะไม่รู้ Linux เลยคุณจะไม่รู้อะไรเลยเนี่ยอาจจะพูดยากแหละแต่ในแง่นึงผมเข้าใจนะครับว่าน้องเขียนโปรแกรมมาเนี่ยก็เหนื่อยอยู่แล้วกลายเป็นว่าจุดยากก็คือต้องเรียนรู้เรื่องอินฟาใช่ครับแต่ก็ดีหน่อยเพราะว่าเราก็ได้รู้อะไรเพิ่มขึ้นแค่พอรู้ว่ามันใช้ทำอะไรก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวตอนเข้ามาแล้วเจอโปรเจกต์นี้ครับแล้วแบบเฮ้ยมันมีดัตต้าเบสมีแบ็คเอนด์ฟรอนต์เอนด์แต่ว่ารันคำสั่งคอมมานด์เดียวแล้วมันขึ้นหมดเลยทุกอย่างเนี่ยตอนนั้นแบบรู้สึกว่า appreciate ว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาทำอย่างนี้ได้ตอนแรกก็ตกใจเพราะว่าตอนเรียนนี่ก็มีต้องลงโน่นลงนี่ต้องเซตโน่นเซตนี่แล้วก็ดัตต้าเบสจะ initial ยังไงต้องสร้างดัตต้าเบสยังไงใช่ครับกว่าจะได้เป็นแบบเว็บไซต์ต้องเซตอะไรเยอะแยะจังแต่พอมาฝึกงานอ้าวทำไมแบบคำสั่งเดียวได้เว็บไซต์ออกมาได้เพราะว่าก็อย่างเงี้ยครับคือในแง่นึงเนี่ยเราเสียเวลาออนบอร์ดกับเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วบางคนบอกว่า
เขียนเว็บมาแต่ไม่เป็น React เลยไม่ตรงกันเขียน Angular เขียน Vue มาก่อนอะไรเงี้ยมันก็มีความไม่ตรงที่บางทีเราก็คิดว่ามาปรับกันได้แล้วคิดคล้ายๆกันถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมี development เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ให้แล้วทุกคนก็รีโมทเข้าไปเวลาใครทำพังทีก็ต้องมีคนนั่งเซตใหม่ให้เซตทีก็เป็นวันบางทีเป็นอาทิตย์เดี๋ยวนี้เนี่ยอย่าง Docker ก็บอกว่าต้องมาเรียนเพิ่มเนี่ยมันก็ลำบากนิดนึงช่วงนึงแต่ว่าพอจังหวะที่ใช้งานจริงๆเนี่ยที่เราเป็นคนใช้เราไปพบว่าปัญหามันหายไปเยอะมากทุกคนก็คืออยากเซตอัพเดฟ development ของตัวเองก็กดคอมมานด์เดียวปึ้งเช็คเอาท์ออกมากดคอมมานด์เดียวแล้วมันก็ลอยขึ้นมาได้อย่างอัศจรรย์ใช่ครับอันนี้บอกน้องๆที่เรียนอยู่ด้วยกันนะครับว่าต่อให้อยากเป็นเดฟแต่ว่าคุณไม่สามารถแบ่งงานเป็นเดฟแล้วฉันจะเขียนโค้ดอย่างเดียวเราจะไม่รู้อินฟาไม่รู้ซิสเต็มเลยมันก็นิดนึงเหมือนกันก็รู้ไว้สักนิดนึงก็ยังดีครับเพราะเวลาไปต่อยอดมันก็ง่ายครับเพราะพวก Docker มันก็ส่วนมากก็เป็นคอมมานด์กันหมดพวกเป็น UI มันไม่ค่อยมีถึงมีมันก็แบบคอมมานด์ดีกว่าใช่ป่ะแล้วก็พอเป็นคอมมานด์เนี่ยจะเรียกว่าต้องรู้ Linux ไหมมันก็รู้นิดเดียวมันก็มีคำสั่งที่เราใช้สร้างโฟลเดอร์ลบโฟลเดอร์ copy ไฟล์อะไรเงี้ยใช่บอกก็มีนิดหน่อยผมว่าแค่นั้นก็โอเคแล้วเป็นบทเรียนนึงว่าคุณเป็นเดฟคุณไม่สามารถไม่รู้อินฟาไม่ได้แล้วในตอนนี้รู้นิดนึงก็ยังดีครับอย่างถ้าใครไปดูเซอร์ของ Kubernetes เนี่ยครับเขาก็จะมีเลยนะว่าเป็นเซอร์ของเดฟเลยว่าเดฟควรรู้อะไรบ้างคุณไม่ต้องรู้อะไรบ้างมีส่วนไหนต้องรู้บ้างเพื่อที่จะสร้างแอปที่มันรันบนคูปได้ครับวันนี้ก็มาแชร์กันนะครับว่าน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะครับหรือว่ากำลังข้ามสายมานะครับผมว่าฝึกงานก็เป็นทางหนึ่งกันนะครับช่วงหลังก็เริ่มมีเยอะคนที่ไม่ได้จบสายคอมโดยตรงนะครับก็เป็นผ่านหนึ่งก่อนที่จะมาทำงานเดฟโดยตรงเนี่ยหาทางฝึกงานก่อนนะครับก็ได้คุยกับน้องก๊อฟนะครับว่าประสบการณ์การทำงานเป็นยังไงเตรียมตัวเป็นยังไงนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนที่กำลังสนใจจะเข้ามาทำงานในสาย development ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ